นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะครับผมอยู่กับพี่แฮมนะครับกับท่านซีรีส์เรื่อง The Boy Next World นะครับผมเรื่องใหม่ของบอสโนอึนได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวด้วยนะครับเพราะนั้นดูเทรลเลอร์ไปแล้วอยากดูมากนะครับผมเป็นเรื่องที่แบบโอ้น่าสนใจมากเป็นเรื่องราวของน้องชื่อว่าเซอร์รัสกับผู้กันเซอร์รัสเนี่ยจะมาจากต่างมิตินะครับมาจากอีกโลกคู่ขนานหนึ่งนะครับมาเจอกับผู้กันที่อยู่ในโลกนี้นะครับผมแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันมาแบบอยู่ดีก็อีกคนหนึ่งคนที่ชื่อเซอร์รัสเนี่ยเดินมาอยู่ที่หน้าบ้านของผู้กันแล้วบอกว่าฉันรักเธอเพราะเธอเป็นแฟนฉันในโลกของฉันเป็นเรางงไหมก็งงแต่เขาหน้าตาดีไงพิจารณาแล้วก็ปล่อยเขาเข้าบ้านได้ฟิลแบบนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงนะผมเราไม่ต้องดูเทรลเลอร์อะไรเยอะแล้วไปดูเรื่องกันเลยดีกว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเล่าแบบไหนแล้วก็มีซีนต่างๆที่เขาพูดคุยกันด้วยว่าโหมันจะมีซีนที่ถ่ายยากมากเลยนะเป็นซีนที่ถ่ายกันหลายวันมากกว่าจะได้ฉากนี้มาดูซิว่าจะเป็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับกับ The Boy Next World นะครับผมแบบรอดูครับผมเรื่องนี้มีแค่10 ตอนเท่านั้นด้วยนะครับผมก็ต้องติดตามทุก EP เลยนะครับอยู่กับเราไปยาวๆ2 เดือนครึ่งนะครับผมกับบอสโนอึนกับเรื่องนี้ The Boy Next World ก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนนะครับทางมี My Why นะครับผมแล้วก็ทางไอชีอีที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับแล้วก็เงื่อนไขของ reaction นั่นคือว่าให้ reaction ได้แค่ 60% ของเนื้อหาเพราะฉะนั้นตอนหนึ่งก็จะหายไปประมาณสัก 40% เนาะอย่าง EP นี้เนี่ยมี45 นาทีนะครับผมก็จะเหลืออยู่ราวๆประมาณสัก30 นาทีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกว่าครับผมกับ The Boy Next World EP ที่1นะครับผมไปเลยตั้งแต่บรรยากาศรักแล้วเนาะที่พวกเราแบบไม่ได้เจอกันนานมากไปดิวิ่งดิวะรถกูจอดตรงนี้งั้นกูกลับบ้านแล้วนะไปละบ๊ายบายขับรถดี
คนไข้เป็นอะไรมา เคสโทมาครับ ผู้ชายอายุ 22 ปี คนไข้เนี่ยถูกรถชนไม่รู้สึกตัว E1 ครับ ม่านตาเนี่ยก็ตอบสนองช้า M1 V1 ออกซิเจน 9.7 หายใจได้ มีแผลแอคทีฟบีบที่ศีรษะข้างขวาครับ โอ้ยเปียกหมดเลยเนี่ย อุ้ย ไม่ใช่ว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหรอกนะ อืมหล่อเชียบอส ช่องเราอื่นลุกนี้นะ น่ารักดี เพลงนี้คุณสงกรานต์แต่งนะครับ เท่ดีอะชอบ The Boy Next World คนละการเวลา คุณเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานหรือเปล่า มอร์นิ่งครับมอร์นิ่งแอบมองคนหลับสนุกมากไหมเนี่ย พี่ดูสนุกเหรอ ก็ดูพี่ยิ้มสิ มองเข้าไปสิ หัวก็ยุ่ง หน้าก็มัน หน้ามันตรงไหน หัวหอมยังนุ่มอยู่เดิมเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาสิ เช้าแล้วนะ ขอนิดนึงได้ไหมนะ พี่ต้องมาอ้อนเลย เดี๋ยวให้พี่ออนได้ไหมล่ะ ได้เสมอเลยครับมิสเตอร์ของผู้ ตืด อันนี้ก็อีกโลกหนึ่งเนาะ มันจะมีความงงๆนิดนึงมันอยู่คนละโลก ต้องดูจากสภาพห้อง โลกนี้มีป๊อปมา เมื่อกี้ฝันอะไรวะ ฝันอะไรวะทำไมนึกไม่ออกวะ แล้วนี่ก็ร้องจังเลย ตื่นแล้วนี่ไง สวยแล้ว สายแล้ว นี่ครับ เท่าไหร่อ่ะพี่ 60 บาทครับ เฮ้ย ปกติ 40 ไม่ใช่เหรอพี่ โอ้น้องเรียกพี่กลางถนนเลยอ่ะ พี่คิดค่าเสี่ยงภัย ก็รถผมเสียกลางถนนน่ะ แล้วไงอ่ะ จะจ่ายหรือไม่จ่าย เฮ้ย เฮ้ย ลืมเป่าตังค์ลืมทุกอย่าง อะไรกันเนี่ยวะ น้องนี่คิดจะโกงพี่เหรอ เปล่าพี่ ผมเป๋าตังค์หายจริงๆ สแกนจ่ายได้ไหมพี่ ได้ มึงรู้เรื่องที่มีคนถูกรถชนหน้าตึกเรายัง ฮะ หน้าตึกเราอะนะ
ตรงนั้นแหละ ตายไหมวะ บ้า ตายเตยอะไร ปากอัปมงคลนะมึงอะแต่ก็โคม่า เห็นว่าพี่เขาสู้กับโจรที่มางัดรถ แล้วจัดการโจรหมอบเลยนะ นี่จะเสือกหรือจะจ่าย จ่ายพี่จ่าย เรียบร้อยแล้วพี่ รู้เรื่องที่มีคนถูกรถชนหน้าตึกหรือยัง จริงใครอะก็พี่ซื้อไง เขามาคือเขา ช่าง แบ มั บ นเถอะ ตุ๊กตา ไม่ได้เกี่ยว ร่ว กับ ง เราซะ นะ หน่อย เขาเลยมีรางสังหรณ์ว่าแบบว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีอะไรอย่างงี้สัตว์เหมือนกัน ถ้าพี่ไม่มีผู้คงอดตาย เกินไป ไม่เชื่อพี่หรอครับ ทีเมื่อก่อนนะ สมัยมปลาย แค่จับมือผู้พี่เจอยังคิดแล้วคิดอีก เฮ้ยมึงไม่ต้องห่วงมันหรอกนะมันได้น้ำเกลือแล้วเว้ยไม่ตายหรอก แต่กูกลัวแค่อย่างเดียวว่ะ กลัวอะไรวะ กูก็ แค่กลัวมันจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วดิ โอ้ย ก็มึงทำตัวเองทั้งนั้นแหละ ถ้ามึงไม่มัวเสียเวลาหาของน้ำโชคอ่ะ มึงก็ไม่ต้องวิ่งหน้าตั้งกูเกือบสอบไม่ทันหรอก รู้ตัวปะ มึงไม่เข้าใจกูหรอกอาชีเพราะว่ากูหาของนำโชคของกูไม่เจอไงจู่ๆอาจารย์ก็เลยบอกว่าจะสอบ เพราะว่ากูหาของนำโชคของกูไม่เจออ่ะ กูเลยทำข้อสอบไม่ได้อ่ะ แล้วก็เพราะกูหาของนำโชคกูไม่เจออีกนั่นแหละ รถกูเลยเสียกลางสี่แยกอ่ะ แล้วเพราะไอ้ของนำโชคกูก็เลยอดกินไข่พะโล้เจ้าโปรดเลยอ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยอ่ะ จริงๆอะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับของนำโชคก็ได้นะ ขนาดเอยาชีไม่มี มันยังทำข้อสอบไม่ได้เลย ห้องเสียงดังดิสัส โอ้ยเลิกเก็บทรงเหอะจะรักษาไปกี่ชาติเนี่ย ภาพลักษณ์เจ้าชายแสนเพียบพร้อมของคุณอาชีเนี่ย หมดยุคที่คนเขาอยากเป็นปรินซ์กันแล้วจ้า มันเอาแล้วจ้า แต่ก็แปลกเนาะ ทุกทีผู้มักจะโชคดีนี่นา นั่นดิ เทพิทักษ์บ้าบออะไรก็มัน มันยังไม่เลิกซ้ำเติมผู้อีกนะ มึงดูมันดิ เฮ้ย ถ้าท่านเทพป่วยอยู่จริงอ่ะ ก็รีบหายไวๆนะครับ ผมไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ยพี่เธอรู้ไหมว่าพี่เจออะไร แทนคิดถึงจังเลยนะพี่เซอร์เคยคิดไหมว่า ถ้าวันนั้นอะพี่เซอร์ไม่ตอบผู้หรือถ้ามีโลกที่เราไม่รู้จักกัน จะเป็นยังไง ถ้าโลกใบนั้นไม่มีผู้ พี่ก็คง อยู่ไม่ได้อะผู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ พี่เซอร์ต้องสัญญากับผู้นะว่า อุ้ย ผู้ เฮ้ย ใครวะ
มองหน้าแล้วหล่อเข้าห้องได้ พี่นึกว่าจะไม่เจอผู้อีกแล้ว แต่ออกมาจากโรงพยาบาลยังไงก่อน หนีออกมาเหรอ พี่เช็ดตัวก่อนสิครับ ผู้ ครับ ผู้กัน ครับพี่ พี่นั่งก่อนสิครับ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมหมายถึง พี่ไปโดนอะไรมาหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรหรอก ผู้รู้จักพี่หรือเปล่า รู้จักสิครับ ก็พี่เซอร์เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนผม แล้วก็เป็นรองประธานนักเรียน แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ตามคนดังเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าผมรู้จักพี่เซอร์นะ เพราะว่าพี่เซอร์เนี่ยดังมากๆ แล้วเราก็อยู่มหาลัยเดียวกัน แค่นั้นเหรอ งั้นเหรอ แบบนี้สินะ ผู้คงรู้จักพี่แค่นี้ ถ้าพี่บอกว่าเราเป็นแฟนกัน ผู้เชื่อพี่ไหม ฮะ อะไรนะผมได้ยินไม่ชัด พี่จะบอกว่าเราสองคนเป็น แฟนกัน ไม่จริงอ่ะ พี่ล้อผมเล่นแน่ เรามันจะใจง่ายไม่ได้นะลูก เราต้องสู้ก ๆ ว่า ทำไม นี้ พี่ถึงบอกว่าเราสองคนเป็นแฟนกันอ่ะ ก็เพราะว่าเราเป็นไง บ้าเหรอพี่ ใครใช้พี่มาแกล้งผมเนี่ย ผมไม่ตลกด้วยนะ ผู้ เห็นว่าพี่รอเล่นอยู่เหรอ ครูเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานไหม ไม่ครับ แต่พี่เชื่อนะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่เชื่อ พี่ก็ไม่เคยเชื่อ จนกระทั่งวันนี้ นี่เอ้ยพี่อย่าบอกนะว่าพี่จะบอกผมว่าเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันในโลกคู่ขนานเหรอ พี่อย่าล้อผมเล่นสิ ใครจ้างพี่มาล้อผมเล่นเนี่ย ฮัลโหล เดี๋ยวกลับละ เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อน เรายังคุยยังไม่จบเลย พี่หมายความว่าไงอ่ะ พอผู้ยังไม่เชื่อพี่ และพี่ก็ไม่อยากทำให้ผู้กลัว แล้วก็อีกอย่าง ผู้ชอบเอากระเป๋าเงินไว้ที่กระเป๋าหลังกางเกง ถ้าหาไม่เจอเนี่ยก็ลองหาดูนะ เออ วันนี้ฝนตก กินยาก่อนนอนด้วยล่ะจะไม่สบาย พ
ฮ้ยสิมันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย เป็นจะงง เฮ้ยไม่จริงอ่ะล้อเล่นแน่ๆแต่พี่เขารู้ได้ไงอ่ะเฮ้ย มีฟาร์มเฮาส์อร่อยทุกเช้ามาวางไว้ข้างหน้าด้วย ไอ้จินกูไม่รู้ กูยังไม่ได้ถามเลย กูแค่อยากจะบอกว่ากูไม่รู้เหมือนกัน กูไม่รู้ด้วยว่าอะไรอยู่ในถุงมึง และกูก็ไม่รู้ว่ามึงไปซื้อมาตอนไหน และกูก็ไม่รู้ว่ามึงทำอะไรหายหรือเปล่า กูแค่จะบอกว่ากูไม่รู้ ของโปรดมึงนี่ใช่ปะใครๆก็รู้ ขนาดรุ่นพี่ที่ไม่เคยคุยกันอะต้องรู้ว่ากูชอบกินขนมปังเนี้ยมึงดูดิ วันนี้ฟ้าสวยนะ มึงว่าใครซื้อให้กูอะกูจะไปรู้ได้ไงก็ปกติมึงรู้ทุกเรื่องนี่ มึงถามแล้วที่มึงรู้คำตอบอยู่แล้วเนี่ยนะกูบอกมึงว่า วันนี้ฟ้าสวย อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับมึงก็ได้นะ วะมึงโทรศัพท์กูหายว่ะมึงหายอีกแล้วเดี๋ยวมึงบอกจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับกูไงไม่รู้วะ มึงมันไม่แฟร์เลยอ่ะ อะไรของมึงเนี่ย ดูนั่นดิ ไม่แฟร์เขาไม่ยืนหล่อๆอยู่คนนี้หรอ หล่อเกินไปใช่ไหมไม่แฟร์ เนี่ยจ่วยรุ่นพี่บริหารหน้าหล่ออะไรนี้แม่งมายืนเก๊กอยู่ได้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว อะไรครับ เมื่อเช้าพี่หาชาเขียวยี่ห้อโปรดผู้ไม่เจอ พี่เลยแวะเอามาให้ พี่รู้ได้ไงว่าผมชอบกินชาเขียวยี่ห้อเนี้ยแล้วขนมปังนี้ด้วยใช่ปะ ผู้หาโทรศัพท์ไม่เจอเหรอ พี่รู้ได้ไงอ่ะ ก็ผู้ชอบลืมเป็นประจำ ถ้าหาไม่เจอเนี่ย ก็ลองหาในกระเป๋าดูนะ พี่ไปแล้ว มึงเขารู้ได้ไงวะ นั่นไง มึงแม่งเพื่อนทรยศ มึงเห็นไอ้พี่เซอร์หลอกกูใช่ไหม แล้วไปสนิทกับมันตอนไหน กูเปล่า เอาเปิดอะไรกูเห็นได้ชัดอยู่เนี่ย ซื้อของมาให้ด้วยเนี่ย มึงแม่งเพื่อนทรยศ กูบอกแล้วว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เดี๋ยว มึงหมายความว่าไงเนี่ย ไอ้เซอร์ มึงทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย กูทำอะไร ก็ที่มึงหนีออกจากโรงพยาบาลไง มึงหนีออกจากโรงพยาบาลเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยเซอร์ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเว้ย ทุกคนเขาตามหาตัวมึงกันที่วุ่น ตั้งแต่มึงฟื้นมาเนี่ย มึงก็จะบอกว่ามึงเป็นแฟนกับน้องที่ชื่อผู้กันอ่ะทั้งที่ความจริง มึงไม่เคยคุยกับน้องที่ซ้ำนะเว้ย กูพูดจริงนะเว้ย มึงจะเอาอย่างกันแน่ ถ้าที่นี่น้องไม่รู้จักกู กูจะเริ่มใหม่ ไอ้จิน ถ้าอยู่ๆมีคนมาบอกมึงว่าเขามาจากโลกคู่ขนานอะมึงเชื่อปะพอซีรีส์ใหม่เหรอวะ โอ้ยไม่ใช่ กูจริงจัง แล้วไงต่อ แล้วเขาก็รู้หมดเลยนะว่ามึงอยู่ห้องไหน มึงชอบกินอะไรตอนเช้า รู้หมดเลยว่ามึงลืมอะไรไว้ตรงไหน โดยที่กูเองบอกไม่ได้เลยอะแต่หัวเขาไม่เคยโคจรมาเจอกันเลยนะเว้ย กูรู้แค่ว่าเขาอะเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่ากู แล้วตอนนี้ก็อยู่คนละคณะอะแต่กูไม่เคยเจอเขาเลยด้วยซ้ำอะ
มึงขำอะไรเนี่ย มึงไม่เคยเจอเขา หรือมึงไม่ได้สังเกตเขากันแน่ มึงหมายความว่าอะไรอ่ะ ไปเถอะสายแล้วมึง เดี๋ยวมึงหมายความว่าไงที่กูไม่สังเกตอ่ะ หลังจากนี้มึงก็ลองสังเกตดูดิ ไปเถอะไปเร็วไอ้ปุ๊ไอ้จินมึงหมายความว่าไงวะ ไปเร็ว มึงหมายความว่าไงเนี่ยที่กูไม่สังเกตอ่ะ แกงเขียวหวานได้แล้วจ้ะ ไอ้จินนะไอ้จินเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ ชอบมาทิ้งบอมแล้วก็ไปอารมณ์ไม่ดีกินไข่พะโล้ดีกว่า รอซื้อไข่พะโล้ด้วยใช่ไหมล่ะ แปลกจัง วันนี้มาพร้อมกันเลยนะ รู้ไหมว่าเราสองคนเนี่ยกินอะไรก็เหมือนกัน แต่วันนี้เหลือแค่ไข่พะโล้ใบเดียวเองอะ ให้น้องก่อนได้เลยครับ หรืออย่างที่ไอ้จินบอก มึงก็แค่ไม่เคยสังเกตมาก่อน ผมกับพี่เนี่ยนะ เป็นแฟนกัน เป็นก็ได้เป็นฉันอะเป็นก็ได้ เดี๋ยวโดนจับมือฉันว่า เฮ้ย มอร์นิ่งครับปู้ผู้เดี๋ยวก่อนสิผู้แล้ววิ่งหนีพี่ทำไม ก็ผมตกใจอ่ะ ตกใจอะไร ก็พี่พูดเหมือน พี่พูดแบบนั้นมาเป็นพันครั้งแล้วอ่ะ แล้วจู่ๆเราก็เจอกันบ่อย แต่ผมเพิ่งรู้จักพี่ไม่กี่วันเองอ่ะ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษผมทำไม สำหรับพี่ผู้เป็นมากกว่านั้น แต่สำหรับผู้เรามาเริ่มใหม่กันไหม ครับ พี่ไม่อยากทำให้ผู้กลัวไม่อยากทำให้ผู้ไม่สบายใจ แต่พี่เองก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ไม่ได้ ตอนนี้ผู้จะไม่เชื่อพี่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าสำหรับผู้แล้วพี่เป็นแค่คนแปลกหน้า พี่ขออะไรสักอย่างได้ไหม ขอเลยครับ พี่จะจีบผู้ พี่จะเป็นแฟนผู้ พี่ขอจีบผู้นะครับ ถือว่ามีภาษีดีกว่าแล้วนะเพราะอะไรเพราะรู้จักนิสัยเขาหมดเลย รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรจีบง่าย จบแล้วสั้นเกิน พี่เซอร์เนี่ยจะชอบเรา ไอ้ผู้กันเนี่ยนะ จะมีเรื่องโคจรไปเจอกับพี่เซอร์อะ แล้วผู้จะอธิบายการกระทำของพี่เซอร์ยังไง เราว่าพี่เซอร์ชอบกู พี่กับผมเรารู้จักกันได้ยังไงอะทั้งที่ในโลกนี้เราไม่เคยคุยแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันด้วยอะ ผู้ไม่ทำให้พี่รู้สึกว่าผู้เป็นคนอื่นเลย พี่ดีใจนะที่ผู้ยอมให้เรามาทำความรู้จักกัน กูตัดสินใจแล้วเว้ยว่ากูอะจะหาทางช่วยพี่เซอร์กลับโลกนั้นให้ได้ ก็ดูทรงแล้วก็เหมือนกับว่าพอเราหาเหตุผลอธิบายไม่ได้เนาะว่าตกลงแล้วคุณพี่เซอรัสเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ยสุดท้ายก็คือคงต้องเชื่อแหละว่าสุดท้ายเขามาจากโลกคู่ขนานจริงๆเนาะทำให้ผู้กันก็คงจะหาวิธีแหละในการจะช่วยพี่เซอรัสกลับไปโลกคู่ขนานเพราะว่าด้วยความแบบปัจจัยแวดล้อมนะทั้งวิมทั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คงจะรู้ว่ามันเซอรัสมันแปลกไปจากเดิมมันไม่ใช่คนเดิมแต่คนที่ดูจะมีเซนส์ประหลาดนิดนึงเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบเพื่อนของผู้กันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเซนส์บางอย่างอยู่อย่างจินอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาน่าจะมีเซนส์บางอย่างที่จริงๆ2 คนนี้เป็นคนที่มีเซนส์ทั้งคู่เนาะคือสายผู้กันจะเป็นเหมือนกับแบบรู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้มันจะล้างไม่ดีเลยถ้าไม่ทำสิ่งนี้1 2 3 4อย่างเงี้ยตุ๊กตาตกลงมามันจะล้างไม่ดีเลยมันจะมีใครตายอะไรเงี้ยแต่ของจินเนี่ยจะเป็นแนวรู้สึกว่ามันรู้แล้วรู้มาก่อนฉันเห็นอยู่แล้วมันฟีลลิ่งแบบนี้ก็เลยแบบมันจะมีความแฟนตาซีหรือความไซไฟเกี่ยวกับแบบมีความแบบ
วิทยาศาสตร์ก็ใช่หรือจะมีความไซไฟที่เป็นดูเป็นหมอผีหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแบบเรื่องเหนือธรรมชาติหน่อยๆแล้วรู้สึกว่าตรงนี้คือความน่าสนใจของตัวซีรีส์ทำให้รู้สึกว่าเราต้องลุ้นไปกับลุ้นตามไปว่าตกลงนี่จินรู้อะไรตกลงนี่ทุกคนเชื่อจริงๆหรือเปล่าว่าตัวของเซอรัสนี้มาจากโลกคู่ขนานแล้วทุกคนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกไหมแล้วทุกคนจะช่วยเซอรัสกับโลกคู่ขนานไหมแล้วเซอรัสที่อยู่ในโลกนี้ไปอยู่ไหนเราจะเห็นว่าถ้าในตัวอย่างเทเลอร์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเซอรัส2 คนที่มาคุยกันแล้วเซอรัสที่อยู่ในโลกเนี่ยเหมือนพยายามจะซ่อนตัวอยู่ในความคิดหรือในสมองส่วนหนึ่งก็ได้แต่แบบไม่ยอมเผยตัวออกมาแล้วก็ปล่อยให้เซอรัสที่อยู่ในโลกคู่ขนานเนี่ยกลับมาอยู่ในร่างนี้ทีนี้มันก็ต้องมีสาเหตุแล้วแหละว่าก่อนที่เซอรัสในโลกคู่ขนานน่ะจะมาอยู่ในโลกเนี่ยเซอรัสในโลกนั้นเกิดอะไรขึ้นมาถึงมาอยู่ในโลกนี้ถูกไหมมันก็จะมีความรู้สึกแบบงงอยู่ว่ามาได้ยังไงซึ่งเรื่องยังไม่เล่าเพราะฉะนั้นคิดว่าเดี๋ยวเรื่องคงต้องเล่าแหละว่าทำไมเซอรัสในโลกนั้นน่ะที่มีความสุขแฮปปี้อยู่กับผู้กันน่ะถึงอยู่ดีมาอยู่ในร่างนี้ได้และคนที่อยู่ในร่างนี้เดิมไปอยู่ที่ไหนมันก็เป็นคำถามต่อไปเนาะว่าตกลงแล้วเรื่องมันจะพาเราไปทางไหนแล้วสุดท้ายถ้าเซอรัสคนนี้ต้องกลับไปอยู่เซอรัสโลกคู่ขนานเซอรัสคนที่อยู่ในร่างของเขาเดิมเนี่ยจะชอบผู้กันหรือเปล่ามันอาจจะชอบก็ได้เพราะว่าเหมือนกับว่าฉันมองเห็นมาตลอดนะว่าความรักมันเกิดขึ้นยังไงฉันเดินตามเธอมาตลอดแต่ฉันแค่แฝงตัวอยู่ในร่างกายโดยที่ฉันไม่ได้เผยตัวมาเฉยๆว่าฉันอยู่ตรงนี้มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ก็อาจจะกลายว่าเซอรัสร่างนี้กลับมาอยู่ในร่างเดิมแล้วก็อาจจะเกิดเป็นความรักขึ้นมาจริงๆก็ได้เพราะเรื่องมันน่าสงสัยนะว่าตกลงแล้วเซอรัส2 คนเนี่ยมีนิสัยเหมือนกันไหมเซอรัส2 คนนี้จะชอบผู้กันเหมือนกันไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรอย่างที่ต้องตั้งคำถามแล้วก็รอคำตอบจากซีรีส์ต่อไปเนาะเพราะจริงมันมีจุดให้สงสัยเยอะแต่เป็นการเปิดตัว EP 1ที่ค่อนข้างจะโอเคนะมันอาจจะไม่โรแมนติกคอมเมดี้ขนาดนั้นแต่มันจะมีความโรแมนติกของความแบบไซไฟอยู่มีความแฟนตาซีอยู่ในนั้นว่าถ้าสมมติคนนึงแล้วมันรู้สึกว่าอยู่ดีก็เจอคนนึงที่แบบว่าบอกว่าเป็นแฟนแล้วก็มาจีบแบบเนี้ยเป็นเราจะเคลิ้มไหมก็ดูที่หน้าตาแหละถ้าหน้าตาแบบพี่เซอรัสแบบนี้ก็คงจะแบบว่าโอเคเป็นแฟนก็ได้นะครับก็อาจจะไม่ได้คิดเยอะก็อาจจะแบบไม่ได้มานั่งพิจารณาว่าเขาจะมาหลอกเราหรือเปล่านี่ตกลงอะไรกันนะอะไรเงี้ยก็ดูสิ EP หน้าเนี่ยตัวของผู้กันก็เขินม้วนตัวเลยเห็นป่ะแค่บอกพี่เซอรัสจะจีบใหม่อีกรอบนึงเป็นเราก็โหคนหลอกขนาดนี้จะมาจีบเราคงจะแบบทำบุญด้วยอะไรถูกป่ะมันก็ต้องมีความเขินมากันบ้างก็ต้องรอดูว่าเรื่องจะเป็นยังไงแต่คือเรื่องยังมีทิ้งปมหรือความน่าสงสัยอยู่เยอะพอสมควรอาจจะมีมาให้ดูตอนช่วงท้ายว่าเซอรัสที่อยู่ในโลกคู่ขนานนั้นมาอยู่ในร่างนี้แล้วนะประมาณนึงแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มีความงงๆเพื่อนๆคิดว่าความจำเสื่อมนะจริงๆก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยจริงๆก็คือเป็นความทรงจำจากอีกโลกนึงแต่คนที่อยู่ในร่างที่มาจากอีกโลกนึงรู้ตัวก่อนว่าเนี่ยไม่ใช่โลกที่เขาอยู่มาก่อนก็เลยปรับตัวได้เร็วแล้วก็อัดแอปทุกอย่างได้เร็วแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแทนเซอรัสที่กำลังป่วยอยู่ได้แทนได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมแทนจะจีบผู้กันเนี่ยก็จีบได้เหมือนกับวิธีเดิมๆด้วยเพราะว่ารู้อยู่แล้วผู้กันชอบอะไรแสดงว่า2 โลกคู่ขนานเนี่ยทั้งโลก2 ใบมีความคล้ายคลึงกันเกือบหมดเลยแต่แค่โลกนึงได้เป็นแฟนกันแต่โลกนึงยังไม่เป็นแฟนกันแค่นั้นเองมันคิดว่าการที่โลกทั้ง2 ใบมันมาเชื่อมถึงกันหรือมันมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ทำให้อีกคนนึงมาอยู่ในโลกนี้ได้มันต้องมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสุดท้ายมันก็ต้องพาเหตุเหล่านี้กลับไปในจุดเดิมเหมือนกันซึ่งก็เป็นไปได้ว่าตัวเซอรัสเนี่ยจะถูกดึงกลับไปในโลกของตัวเองในตอนช่วงท้ายๆก็เป็นความน่าสนใจไหมว่าเรื่องเขาจะเล่าแบบใดแล้วก็จะพาเราไปในจุดตรงไหนให้เราลุ้นตามกับเขายังไงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น EP 1ที่เปิดมาแล้วเพื่อจะปูพื้นแล้วก็ทำให้เราเข้าใจ2 ตัวละครนี้ก่อนว่ายังไงนะก็ตอนแรกคิดว่ามันจะมีความแบบว่าเป็นอีกคนนึงมาที่โลกนี้เลยอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นะไม่แค่จิตของอีกคนนึงจากโลกคู่ขนานมาอยู่ในจิตร่างนี้เท่านั้นเองนะครับผมคิดว่ามันจะตอนแรกคิดว่าตอนดูตัวอย่างคิดว่าจะมีคน2 คนมาอยู่ในโลกนี้พร้อมๆกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็ถือว่าค่อนข้างจะอธิบายได้ดีในเรื่องของความเป็นคู่ขนานนะว่าตัวตนของเราอีกคนนึงมันมีอีกคนนึงอยู่ในโลกคู่ขนานจริงๆแต่มันจะข้ามมาหากันแบบเป็นตัวเป็นตนแบบฟิสิกอลคงไม่ได้มันคงมาได้แค่ทางจิตเฉยๆที่พอจิตมันสามารถจะข้ามโลกได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่น่ารักดีรวมถึงการเปิดตัวของน้องผู้กันเนาะชอบความเป็นเหมือนต้องแต่งสีมงคลเป็นคนโชคดีอยู่แล้วอยู่ดีก็โชคดีเริ่มน้อยลงอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเกิดเหตุบางอย่างที่มันไม่คาดฝันขึ้นมันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงผู้พิทักษ์ของตัวเองที่เวลาประจำตัวของตัวเองอาจจะเป็นเซอรัสก็ได้นะครับผมแต่พอเซอรัสคนเนี่ยที่อยู่ในโลกเนี่ยเขาได้เหมือนกับโคม่าหรือหายออกไปหรือตายไปอะไรเงี้ยหรือยังไม่รู้กึ่งเป็นกึ่งตายเนาะมันทำให้พลังของความโชคดีของเขาก็หมดตามไปด้วยจนสุดท้ายเซอรัสคนที่อยู่อีกโลกนึงกลับมาชดเชยพลังนั้นแทนเขาไม่รู้ว่าความโชคดีของตัวผู้กันก็กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่รู้เขาจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงนะกับความโชคดีของผู้กันหรือจริงๆอาจจะปล่อยผ่านก็ได้แค่บอกว่าตัวผู้กันเป็นคนโชคดีมาตลอดแล้วก็เชื่อในเรื่องของแบบว่าเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมากเลยเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกสีให้ถูกต้องในแต่ละวันซึ่งตรงนี้คิดว่าเดี๋ยวตัวของ
เซอรัสเนี่ยน่าจะมาใช้เป็นวิธีการในการมัดใจตัวของผู้กันเช่นกันก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผมจริงๆ EP 1ยังไม่ได้มีอะไรมากที่ต้องมานั่งถกกันเรื่องของความรู้สึกของตัวละครเลยแบบนี้นะครับผมมันก็เป็นความสงสัยที่ปกติแหละที่อยู่ที่คนคนนึงจะสงสัยอีกคนนึงว่าเธอมาจากไหนเธอทำอะไรนู่นนี่นั่นเนาะเธอเป็นใครมาก่อนฉันจะเชื่อเธอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติของคนอยู่แล้วแต่แค่พอเป็นคนหลอกก็จะรู้สึกว่าโอเคมันก็จะปกติเร็วขึ้นรอดูครับสัปดาห์หน้า The Boy Next Door EP ที่2นะครับประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย